สวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันครับวันนี้ยังอยู่ในช่วงเจาะลึก10อันดับบอนไซน่าเลี้ยงในประเทศไทยครับวันนี้อยู่ในอันดับที่4ต้นเทียนทะเลต้นเทียนทะเลเป็นพันไม้ที่ผมถือว่าเป็นการสร้างกระแสและสร้างความเปลี่ยนแปลงการทำบอนไซในประเทศไทยนะครับด้วยโครงสร้างของเขานะครับที่ธรรมชาติเนี่ยเทียนทะเลเป็นพันไม้ที่ขึ้นในริมทะเลหรือชายทะเลหรือบนเกาะด้วยธรรมชาติของเขาอยู่แล้วพอในขึ้นตามธรรมชาติของเขาเนี่ยโครงสร้างของเขาเนี่ยมันจะแปลกหูแปลกตาด้วยถูกมรสุมถูกลมทะเลถูกไอร้อนอะไรต่างๆเนี่ยก็จะทำให้โครงสร้างของเขาเนี่ยบิดงอตามธรรมชาติมีซากตามธรรมชาติรูปทรงแปลกหูแปลกตาไม่ซ้ำกันเลยนะครับพอเรานำมาทำเป็นบอนไซเนี่ยมันจึงเป็นกระแสในการทำบอนไซในรูปทรงใหม่ๆนะสร้างแรงกระเพื่อมนะที่เราเคยสร้างกันแต่ทรงต้นเกาะหินกลุ่มกอตกกระถางอะไรพวกนี้นะฮะพอได้เทียนทะเลมาเนี่ยโครงสร้างเขาแปลกหูแปลกตามากนะครับมันจึงทำได้หลากหลายรูปทรงนะครับซึ่งในรูปทรงของเขาเนี่ยมันก็เป็นรูปทรงตามต้นไม้ธรรมชาตินะครับบางต้นก็เป็นกลุ่มกอบางต้นก็เป็นทรงต้นบางต้นก็มีลีลาตกกระถางบางต้นก็เป็นทรงบัณฑิตนะฮะบางต้นก็มีซากบิดงอนะครับอันนี้มันทำให้การสร้างบอนไซเนี่ยเร้าใจมากขึ้นได้รูปทรงที่แปลกหูแปลกตามากขึ้นนะครับมันจึงเป็นบทใหม่ในการทำบอนไซในบ้านเรานะฮะเหมือนกับว่าเรามีสิ่งแปลกขึ้นมานะครับเทียนทะเลนะครับมีลักษณะใบที่ใบเล็กครับข้อถี่มีดอกแต่ดอกเขาจะไม่โดดเด่นมากนักนะครับการขยายพันธุ์ก็คือดอกเขาร่วงไปเนี่ยมันจะภายในดอกจะมีเมล็ดนะฮะแล้วก็แตกเป็นต้นใหม่ขึ้นมาแต่ที่เรานิยมทำบอนไซกันเนี่ยส่วนมากจะเป็นโครงสร้างที่ขุดจากธรรมชาตินะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยเราขุดกันได้ค่อนข้างเสรีนะครับซึ่งปัจจุบันเนี้ยจะถูกสงวนในบางพื้นที่ห้ามขุดนะครับก็ทำให้โครงสร้างที่มีอยู่ในธรรมชาติปัจจุบันเนี้ยจะมีอยู่จำนวนค่อนข้างจำกัดนะครับเทียนทะเลช่วงที่เราเลี้ยงกันใหม่ๆเนี่ยเรายังจับจุดกันไม่ได้นะครับใช้วัสดุปลูกกันยังไม่โดนใจหรือยังขุดกันไม่เป็นเลี้ยงกันไม่เป็นก็ทำให้เกิดความเสียหายกันอยู่ในระยะหนึ่งจนเราค้นพบวิธีการปลูกนะครับก็ใช้วัสดุปลูกได้หลายอย่างนะครับบางท่านก็ใช้ขุยมะพร้าวผสมมะพร้าวสับหรือสับหน้าโม่นำมาปลูกเพียวๆเลยก็มีนะครับบางท่านก็ใช้หินภูเขาไฟนะครับหินภูเขาไฟสีขาวสีดำปลูกเพียวๆ100%เลยก็มีหรือบางท่านนำทั้งหินภูเขาไฟและใบก้ามปูมาผสมกันปลูกก็มีนะครับและหลายๆท่านใช้กะสาก็คือเปลือกหอยนะครับที่ขึ้นอยู่ริมทะเลนะฮะตามชายทะเลชิ้นเล็กๆนำมาเป็นวัสดุปลูกก็มีนะครับก็ทำให้เทียนทะเลเนี่ยอยู่รอดสวยงามได้ดีนะครับและอีกอย่างหนึ่งเทียนทะเลเนี่ยเป็นพันไม้เนี่ยพอเรานำมาปลูกแล้วรากฝอยก็แตกเร็วนะครับเป็นไม้ที่ถือว่าเติบโตได้ดีในระดับหนึ่งนะครับแล้วเขาจะชอบปุ๋ยนะครับปุ๋ยทั่วไปที่เราใช้กับเทียนทะเลเนี่ยส่วนมากจะเป็นปุ๋ยเคมีสูตรเสมอนะฮะและใช้ในการปลูกเทียนทะเลลักษณะเด่นของเทียนทะเลอีกอย่างหนึ่งคือเขามีซากของเขาเนี่ยเกิดจากธรรมชาติมันก็จะสวยงามด้วยการผูกกร่อนตามธรรมชาติหรือเรานำมาเจียซากกันอีกนะฮะเจียซากเพิ่มเติมอีกก็มีนะครับแล้วก็ใช้ลามซัลเฟอร์หรือยาทาซากทาให้เป็นสีขาวก็ดูโดดเด่นแปลกตาขึ้นมาอีกนะครับอันนี้เป็นเสน่ห์ของเทียนทะเลนะครับด้วยโครงสร้างที่แปลกตาด้วยเป็นความเป็นไม้ซากด้วยผิวพรรณที่ดูสวยงามขรุขระนะครับใบเล็กสีเขียวออกอมฟ้าอมขาวอะไรเงี้ยสีนวลนะฮะใบของเขาจะมีเสน่ห์มากนะครับเสน่ห์ของเทียนทะเลเนี่ยทั้งลำต้นและผิวพรรณของเขานะครับกับเปลือกเนี่ยเปลือกต้นกับซากมันสวยงามนะครับและโครงสร้างเขาหลากหลายนะเทียนทะเลจึงเป็นที่นิยมในการสร้างบอนไซของเรานะครับการขยายพันธุ์นะครับก็เทียนทะเลมีดอกครับพอดอกเขาร่วงไปก็จะมีเมล็ดอยู่ข้างในดอกนั้นนะฮะ4-5 เมล็ด
หรือแล้วแต่จำนวนของเขานะไม่เยอะมากนะพอเขาร่วงลงไปก็ขึ้นต้นใหม่ขึ้นมานะครับเราก็เลยขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดก็ได้นะครับ หรือตอนกิ่งก็ได้เช่นกันนะครับ ปัจจุบันนี้เทียนทะเลโครงสร้างในธรรมชาติเนี่ยหายากมากในบ้านเรานะครับจึงมีการเป็นนำการเพาะเมล็ดมาลงดินหรือปลูกเลี้ยงให้ใหญ่ขึ้นหรือมาทำเป็นทานุกิหมายความว่ามีซากไม้อยู่แล้วก็เอาต้นเทียนทะเลเนี่ยไปแอบซากนะครับทำเป็นบอนไซก็เป็นที่นิยมอยู่นะครับสำหรับไม้เพาะเมล็ดนั้นก็สามารถทำเป็นทรงต้นหรือนำมาเกาะหินก็ได้เช่นกันนะครับอันนี้เป็นคุณสมบัติพิเศษของเทียนทะเลนะครับที่เรานิยมมาทำบอนไซกันนะครับการเลี้ยงดูนะครับอย่างที่บอกนะครับเทียนทะเลเนี่ยสามารถอยู่ในขุยมะพร้าวสับหินภูเขาไฟหรือหินภูเขาไฟผสมดินอะไรพวกนี้นะครับการเพาะเลี้ยงเนี่ยเขาก็อยู่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรใดก็อยู่ได้นะครับและที่สำคัญคือเขาชอบแสงแดดจัดครับชอบแดดแรงๆนะฮะสามารถอยู่แดดได้ทั้งวันหรือแดดครึ่งวันก็อยู่ได้นะฮะและชอบน้ำการรดน้ำเทียนทะเลต้องรดให้ชุ่มๆนะครับชุ่มๆวัสดุปลูกระบายน้ำได้ดีคือชุ่มแต่ไม่แฉะนะครับเทียนทะเลก็จะเติบโตได้ดีและชอบปุ๋ยนะก็ให้ปุ๋ยสัก15 วันครั้งหรือเดือนละครั้งอันนี้ก็เป็นขั้นตอนการเลี้ยงเทียนทะเลแบบง่ายๆนะครับบางท่านก็อาจจะใช้เกลือเม็ดนะฮะเอามาโรยรอบๆโคนต้นของเทียนทะเลด้วยเชื่อว่าจะทำให้ต้นไม้แข็งแรงแล้วใบเนี่ยเขาจะหนาขึ้นนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับในการเลี้ยงเทียนทะเลซึ่งถ้าไม่มีเกลือไม่ต้องลดเกลือได้ไหมก็ใช้ได้เช่นกันนะครับอันนี้ไม่เป็นข้อบังคับแต่อย่างใดนะฮะแต่ว่าเทียนทะเลสามารถทนกับความเค็มได้นะฮะเขาก็เลยเอาความเค็มของเกลือเนี่ยลดลงไปคล้ายๆกับธรรมชาติที่เขาอยู่นะครับเทียนทะเลเมื่อเราเข้าลวดแล้วนะครับข้อใบของเขาเนี่ยเขาถี่มากตาเขาถี่นะครับเข้าลวดก็ทนการเข้าลวดได้พอสมควรนะครับการทำรายละเอียดก็ทำได้ดีพอสมควรนะครับแต่เลี้ยงเทียนทะเลเนี่ยมันจะมีอยู่อย่างหนึ่งคือในช่วงที่เขาโตไวเนี่ยกิ่งเขาจะยืดยาวออกมานะครับเมื่อเราสร้างเป็นฟอร์มเป็นทรงแล้วเนี่ยต้องกระชับกิ่งของเขาให้สั้นลงไปนะครับกิ่งกระชับถ้าเราปล่อยให้กิ่งยืดมากๆนะครับพอยืดไปมากๆเขาจะทิ้งรายละเอียดด้านในนะครับซึ่งทำให้ไม้เนี่ยดูโปร่งดูไม่แน่นนะครับถ้าเราต้องการให้เทียนทะเลแน่นนะครับก็ต้องเก็บกิ่งเก็บตัดบ่อยๆนะฮะตัดบ่อยๆเนี่ยตัดบ่อยๆในที่นี้หมายความว่าสักเดือนละครั้งแล้วเรากระชับให้สั้นนะครับถ้าตัดบ่อยเกินไปใบอ่อนเขาถูกตัดบ่อยๆนะก็จะทำให้ไม้ชะงักการเจริญเติบโตได้นะครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเทียนทะเลจะมีตัวไลแดงนะครับเป็นศัตรูพืชตัวสำคัญของเขานะครับสังเกตได้จากเขาจะมากินเป็นหย่อมๆนะครับแล้วใบเนี่ยจะมีจุดๆเล็กๆๆแล้วออกฟ้าขาวๆนิดๆนะครับแล้วพอไปสักพักหนึ่งกิ่งมันจะแห้งนะครับแล้วมันจะตายเป็นช่อๆถ้าเราไม่รักษาหรือไม่ฉีดยาป้องกันเอาไว้เนี่ยก็อาจจะทำให้เทียนทะเลทิ้งกิ่งเสียหายหรืออาจจะตายได้นะครับก็ใช้เคมีนะครับตามร้านเคมีเกษตรนะฮะว่าใช้ฉีดฆ่าลายแดงและอีกอย่างหนึ่งก็คือหนอนเจาะนะครับเราจะเห็นหนอนเจาะต้นแล้วก็จะทำให้กิ่งแห้งไปเหมือนกันหนอนเจาะจะต่างจากตัวลายแดงนะหนอนเจาะเนี่ยบริเวณใต้ต้นตรงที่กึ่งแห้งนั้นน่ะจะมีเม็ดกลมๆเป็นเนื้อไม้นะฮะคล้ายๆเม็ดปุ๋ยเลยอยู่ที่พื้นดินตรงบริเวณนั้นนะฮะอันเนี้ยจะเป็นตัวหนอนเจาะแล้วถ้าไปมองที่ใต้กิ่งนะฮะจะเห็นรูครับเห็นรูที่ใต้กิ่งเลยนะครับรูเนี้ยคือรูที่หนอนเข้าไปนะครับก็ถ้าหนอนเจาะไปแล้วก็อาจทำให้กิ่งนั้นทิ้งกิ่งไปได้เลยนะครับการรักษาก็คือใช้ยาฆ่าแมลงใส่ในหลอดฉีดยาก็ได้ครับฉีดเข้าไปในรูนั้นรูที่หนอนเจาะก็จะทำให้หนอนตายหยุดการแพร่ระบาดได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังในการเลี้ยงเทียนทะเลนะครับนอกนั้นไม่มีอะไรเลยนะครับเทียนทะเลเป็นไม้ที่ถ้าอยู่แสงแดดจัดให้น้ำเพียงพอระบายน้ำได้ดี
เทียนทะเลก็เติบโตได้ดีนะครับอาจจะฉีดยาป้องกันแมลงเอาไว้ก็ได้นะครับสักเดือนละครั้งก็จะทำให้เทียนทะเลนั้นเติบโตเป็นบอนไซที่น่าเลี้ยงน่าสะสมอีกชนิดหนึ่งของประเทศไทยครับเทียนทะเลเป็นพันไม้ที่หายากมากนะครับตอนนี้ในบ้านเรานะครับจะมีอยู่จำนวนค่อนข้างจำกัดที่เป็นโครงสร้างจากธรรมชาตินะครับส่วนที่เป็นกิ่งตอนที่เราเพาะพันธุ์ขึ้นมาใหม่หรือเกาะหินหรือทำเป็นต้นเล็กๆยังหาได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเทียนทะเลยังเป็นพันไม้ที่น่าเลี้ยงน่าสะสมของเมืองไทยต่อไปครับในคลิปต่อไปผมจะแนะนำพันไม้ที่น่าเลี้ยงในเมืองไทยในลำดับที่3นะครับคือต้นมะสังพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ